นั่งก็มากันหมดเลย ตายแล้วมากันหมดเลย มาทำไมกันคะมาทำไมกันคะเนี่ยแมวตั้งหลายมาทำไมคะวันนี้แมวให้โชคไหม อันนี้คือแม่แก้วลูกตัวเล็กอันนี้พ่อย้อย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 ทำงานขึ้นมาเลยไงพ่อย้อยพ่อย้อยแมวทำอะไรเนี่ยแมว